ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับพบกับผมครับบ่าวไก่สอนชาแนลครับดูรถไถครับดันดินงานปากบ่อครับ LC7 ครับเก็บงานครับเท่าแก่ขับเองครับเสียเอครับโครงการทำคอกควายผลิตน้ำเชื้อครับเสียเอจัดให้ครับรถดำวิ่ง2 คันครับเก็บงานวันนี้ก็น่าจะเสร็จครับฝีมือครับเท่าแก่ทำเองครับโอ้ยกเอาดับครับรถแรงนะครับเท่าแก่กำลังจะดันให้มันเป็นแนวเดียวครับมันยังแหว่งอยู่ตรงนี้ครับเท่าแก่จะดันให้มันเป็นแนวเดียวครับจะเสร็จแล้วครับอีกไม่กี่เที่ยวก็น่าจะเสร็จครับน่าจะไม่ถึง10 เที่ยวครับก็น่าจะเสร็จ
ทีมงานปิ่นรุ่งเรืองครับ บริการถมที่เคลิ่งครับ ตีป่าราคากันเองครับข้าวพิษสองแล้วครับคลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ